วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ตรงหน้าตลาดอาคารวานิชนะคะเป็นตลาดข้างอาคารวานิชค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปทางเส้นถนนเพชรบุรีนะคะไปราชปรารภค่ะเพื่อนๆตรงนั้นคือตึกประตูน้ำนะคะไม่รู้ตรงนี้เป็นความทรงจำของใครมากนะคะไปไหนไปเมโทรเป็นห้างเมโทรเก่าค่ะเพื่อนๆเดินเล่นกันนะคะหลังฝนตกส่วนคลิปตลาดนัดข้างอาคารวานิชลิศมีคลิปนะคะตลาดนัดที่เมื่อกี้ลิศเดินผ่านมานะคะเพื่อนๆฝนเพิ่งหยุดนะคะคนเพิ่งเริ่มออกกันเมื่อเช้าฝนตกหนักมากคือตอนแรกลิศไม่รู้นะคะว่าตรงนี้เป็นเมโทรสมัยเด็กๆลิศจะได้ยินเพลงเขาจะร้องจำได้นะคะเราจะร้องกันติดปากนะไปไหนไปเมโทรเดินเข้าไปในตลาดค่ะมีเจ้ารัดหน้านะคะเขาเขียนว่าเจ้าเก่าเมโทรก็เลยถามเขาว่าไอ้ห้างเมโทรอยู่ตรงนี้เหรอเขาบอกว่าห้างเมโทรอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟ้าหลังฝนเพื่อนๆสดชื่นมากเลยเมื่อเช้าลิศมานะแบบตกหนักมากลิศลงไกลค่ะลงไกลจากตรงนี้เยอะเลยเพราะว่ามันเป็นจุดต่อรถเมล์นะคะลิศเดี๋ยวลิศยังไม่ได้ให้ป้ายรถเมล์เพื่อนๆเลยเนาะมันเป็นจุดต่อรถเมล์จากบ้านลิศไงคะแล้วลิศจะลงตรงหน้านี้เลยไม่ได้ก็ต้องลงฝนตกลิศก็เลยนั่งรถตุ๊กๆมาค่ะก็เป็นสีสันนะกล้วยปิ้งนะคะฝั่งตรงข้ามเป็นเพชรบุรี35ค่ะป้ายรถเมล์ค่ะเพื่อนๆผ่านวานิชนะคะฝั่งตรงข้ามเป็นTMB ธนชาติค่ะพลาตินัมนะคะอยู่ละแวกนี้บางทีนะเพื่อนๆถ้ายังจับจุดไม่ได้นะกรุงเทพเนี่ยมันก็จะงงนะแต่ถ้าจับจุดจากตึกอะไรได้สักตึกเนี่ยมันก็จะไปถูกเหมือนกันนะคะถนนในกรุงเทพมันจะวนๆนะคะวนๆงงๆกันอยู่อย่างลิศเนี่ยลิศจับจุดตรงตึกใบหยกนะคะตึกใบหยกเนี่ยมันจะไม่ไกลจากบ้านลิศละเราก็จะเดินไปหาถนนเส้นหลักนะคะตรงตึกใบหยกแล้วก็จะกลับบ้านได้คือถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยถ้าจะใช้บริการของขสมกนะคะรถเมล์เพื่อนๆ1348นะคะกดโทรถามได้เลยนะคะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราจะไปที่เนี้ยขึ้นรถสายอะไรนะคะเขาจะมีบริการถึงประมาณ2 ทุ่มได้มั้งตั้งแต่เช้าเลยนะภาษาอังกฤษก็มีนะคะกดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกนะคะว่าให้เราขึ้นรถตรงไหนสายอะไรหรือว่าต้องไปต่ออะไรนะคะเพื่อนๆหรือไม่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโทรก็เสิร์ชหาใน Google นะคะพิมพ์อย่างที่ถามเขาเนี่ยแหละค่ะพิมพ์ว่าเราจากตรงเนี้ยจะไปตรงเนี้ยขึ้นรถเมล์สายอะไรนะคะมันก็จะขึ้นมาให้เราดูเต็มเลยค่ะว่ามีรถเมล์สายอะไรบ้างนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงค่ะถ้าหลงก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างจะเยอะนะช่วงนี้อุดหนุนพี่น้องมอเตอร์ไซค์กันหน่อยนะหรือไม่ก็ตุ๊กๆนะคะเพื่อนๆแท็กซี่อะไรพวกนี้นะคะไม่หลงนะถ้ามันสุดๆจริงๆกลับไม่ถูกก็ต้องใช้บริการนะคะนี่ลิศพาเพื่อนๆเดินเล่นเลยนะลิศจะเดินไปตรงถนนอันนี้ค่ะราชปรารภนะคะตรงนี้เป็นถนนชิดลมค่ะตึกสวย
ตรงเนี้ยลิศมาตุกๆเมื่อกี้นะคะพี่ตุกๆเขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นตลาดนะมันเป็นตลาดอะถ้าเป็นตลาดนี่ใหญ่มากอะถนนชิดลมค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลิศให้ดูตึกนี้นะคะ ตึกนี้สวยจังบนยอดตึกสร้างได้สวยมากเลยอะค่ะเมื่อเช้าลิศสองจิตสองใจนะว่าจะออกมาดีไหมเพราะว่ามันครึ้มมากมองฟ้าแล้วมันยังไงมันต้องตกแน่ๆค่ะแล้วมันก็ตกจริงๆนะตกหนักด้วยแต่ลิศคิดว่าฝนตกนะมันต้องมีเวลาหยุดนะคะมันต้องมีเวลาหยุดของมันถ้าเราไม่ออกนะเราก็จะไม่ได้ไปไหนเลยคือออกมามีร่มมันก็ยังไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่นะคะห้างพาราเดียมค่ะเพื่อนข้าวต้มประตูน้ำนะคะเพื่อนๆคุ้นๆกันหรือยังเดี๋ยวก็จะเดินมาตรงแยกประตูน้ำนะคะตอนนี้พาราเดียมแล้วก็จะเป็นประตูน้ำค่ะโกอ่างนะคะข้าวมันไก่ประตูน้ำคือเวลาลิศมาเนี่ยรถที่ลิศมามันจะลงตรงนี้นะคะจะลงแยกประตูน้ำแล้วมันจะไม่เลี้ยวมาทางนี้
เพราะฉะนั้นลิก็เลยต้องเดินหรือไม่ก็นั่งรถต่อรถไปนะคะ คือเมื่อเช้าฝนตกลิก็เลยตุกไก่ตอนประตูน้ำนะคะก่วงเฮงข้าวมันไก่ประตูน้ำค่ะตรงนี้ก็เป็นร้านของกินนะคะร้านอาหารร้านเก่าแก่แยกประตูน้ำค่ะเพื่อนๆตรงไฟก็เป็นแพลตตินัมนะคะถนนราชดำริตรงนี้โรงแรมอมารีค่ะตึกใบหยกนะคะพาราเดียมนะคะตรงนี้เป็นสี่แยกประตูน้ำเลยตลาดอาคารวานิชก็ไปทางนี้นะคะไม่ไกลนะคะเดินไปตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะประมาณกิโลนึงก็วันนี้ลิศปิดคลิปตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ